อากาศบ้านเราร้อนพอๆกับหน้างานที่ช่างฝ้ายซ่อมอยู่เลยค่ะแต่โชคดีที่ช่างฝ้ายมีพัดลมไร้สายโอซุกะรุ่น OCF762 ตัวใหม่ล่าสุดนะคะหน้ากว้างถึง9 นิ้วลมแรงแบบไม่ต้องง้อปลั๊กพกง่ายจบในตัวเดียวมอเตอร์เงียบแต่พลังเหลือเฟือปรับระดับความแรงลมได้ค่ะจะวางหน้างานหรือแขวนบนนั่งร้านก็ทำได้หมดที่สำคัญมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะเป็นช่อง USB และ USB-C มีตะขอเกี่ยวขนาดใหญ่พับเก็บได้ในตัวพี่ๆช่างคนไหนไม่อยากอาบเหงื่อเวลาทำงานหรือสายแคมปิ้งที่กำลังมองหาพัดลมทนลุยๆต้องจัดโอซุกะ OCF762 ตัวนี้ค่ะเย็นจริงลุยได้ทุกที่